3 2 1สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ลุงโอมจะพาท่านผู้ชมมาออกกำลังกายกันที่น้ำตกลานทองบ้านป่าบ้านต้นน้ำบ้านน้ำลาดตำบลจำเนียบอำเภอสิริรัตน์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราไปออกกำลังกายกันเลยนะท่านผู้ชม
ลุงพงษ์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าที่น้ำตกตาลโตสวัสดีครับทุกท่าน